สวัสดีครับทุกคนกำลังตัดสินใจกันอยู่ไหมครับว่าแพทปัจจุบันเนี้ยเราทำตาอะไรดีจะทำตาแพทเก่าดีหรือว่าทำตาแพทใหม่เอาทองไปซื้อตาดีหรือว่ารอโมดูลคลิปนี้ผมมาวิเคราะห์ให้ฟังครับก็จะมีแนะนำตาสำหรับสายคุ้มนะครับสายเซฟงบแล้วก็สายสุดให้ในคลิปเดียวจบเลยนะครับก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนี้เราจะได้ตามาได้ยังไงบ้างจากเกมนะครับ วิธีการได้ตาเลยก็คือเราสามารถเราสามารถที่จะดึงตลาดได้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเก่งวันนี้ตอนนี้ทันทีเลยนะครับเราสามารถที่จะมาเลือกซื้อได้เลยรวมถึงการที่ได้ตามาเนี่ยคือเราสามารถใช้โมดูล10อันสะสมได้นะครับเนี่ย10อันนะครับสะสมได้เพื่อรวมเป็นปลา1อันนะครับอ่ะทีนี้ผมอยากให้มาคิดอย่างนี้ว่าเกมเนี้ยมันมีการแจกโมดูลครับผม การแจกโมดูลหมายความว่าเราไม่ต้องไปซื้อเราได้มาฟรีๆจากกิจกรรมหรือจากการแข่งขันอะไรว่าไปที่เราได้โมดูลมาฟรีๆนะครับแล้วเราก็เอามาใส่ตัวเราเพื่อที่เราจะได้เซฟทองตรงนั้นไปทำในส่วนอื่นๆหรือไปทำตาที่เราอยากได้นะตอนนี้เลยเช่นตาของอาวุธซึ่งไม่มีโมดูลในการได้จากกิจกรรมนะครับเราอยากได้เดี๋ยวนั้นเลยเราเอาไปซื้อตาอาวุธตีใหม่นะครับหรือเอาไปตีบวกนะครับ ทีนี้เพราะฉะนั้นผมเลยจะมาคำนวณให้อย่างนี้ว่าถ้าอย่างนั้นไอตาที่เราได้จากโมดูลฟรีๆเราก็รอจากโมดูลไหมเพราะว่าทองเรามีจำกัดไงอันนี้คือสำหรับสายจำกัดเนาะที่เราต้องตัดสินใจถ้าเกิดว่าเรามีงบพร้อมอย่างเงี้ยเราไม่ต้องมาคิดเราซื้อตาสุดได้เลยอยู่แล้วจริงไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดมีงบจำกัดเช่นเรามีอยู่ 100M อย่างเงี้ยเราซื้อตาอะไรดีเพื่อให้ตัวละครเราเก่งที่สุดนั่นแหละครับคือเราถึงต้องเลือกตาที่เราจำเป็นต้องซื้อได้มาเท่านั้นนะครับส่วนในที่ได้ฟรีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปทำนะครับก็มาดูก่อนว่าตอนนี้เราได้โมดูลฟรีจากส่วนไหนบ้างนะครับอันดับแรกเลยก็คือมาที่ตัวของร้านค้าแรกละกันเนาะนะครับการแลกจากร้านค้าเนี่ยนะครับเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า random module เนาะตรงเนี้ยนะครับคือตาที่เราได้มาซึ่งมันจะมีอยู่2แบบนะครับก็คือโมดูล2กล่องนี้นะครับซึ่งมันก็ได้แค่4ชิ้นเท่านั้นแหละนะครับผมอันนี้คือโมดูลของคาเคนนะครับก็ส่วนใหญ่ก็มักจะเลือกเป็นตัวทัชออฟกรีกันนะครับเนาะหรืออันนี้นะครับก็จะเป็นพอแล้วอันนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นโมดูลเวอร์ชั่นส่วนใหญ่จะนิยมเลือกเป็นพวกเมลาเดียหรือไม่ก็คอร์ดิอุดไปนะครับตัวของแรนดอมของแรโมดูลเนี่ยก็จะไม่ค่อยนะครับผมอันนี้คือได้โมดูลมาจากส่วนนี้เนาะนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นส่วนเยอะเท่าไหร่ละครับได้มาจากส่วนที่2ก็คือจากส่วนของ Nexum นะครับที่เราสามารถที่จะมากดแลกได้นะครับตอนนี้ก็จะแลกโมดูลได้ในส่วนของถึงดันแลนะครับผมนะครับก็ค่อยมาตัดสินใจว่าจะเอาอะไรนะครับก็ส่วนใหญ่ก็มักจะเลือกไมเคิลหรือมาทำมาแหละนะครับผมแล้วก็ส่วนจากกิจกรรมต่างๆจากในหน้านี้นะครับผมก็จะได้โมดูลอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเติมเงินนะครับกิจกรรมเติมเงินก็กิจกรรมเติมเงินเนี่ยได้ถึงตัวของ Touch of Greed เลยนะครับแล้วก็อันนี้เหมือนกันนะครับกิจกรรมซื้อทองส่วนใหญ่ก็จะเป็นโมดูลก่อนของแพทปัจจุบันเพราะปัจจุบันจะเป็นตาของอาวุธใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นตาก่อนอาวุธนะครับผมก็นะครับยังไม่มีตาอาวุธให้เลือกเนาะนะครับส่วนใหญ่กิจกรรมมันจะแจกประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ได้จากตรงนี้กิจกรรมอันนี้มาบ่อยนะครับก็แลกเป็นโมดูลตัวของคาเคนโมดูลได้เช่นกันนะครับก็คือเป็นนันคาเคนแต่คาเคนไทยยังไม่มีให้แลกนะครับถ้าสังเกตก็คือจากกิจกรรมทั้งหลายแหล่นะครับที่มาจากตรงหน้ากิจกรรมตรงนี้นะครับจะเป็นโมดูลของแพทก่อนหน้านะครับจะเป็นโมดูลของแพทก่อนหน้านะครับให้เลือกดูตรงนี้มีไหมโอเคนะครับก็คือจะมาจากหน้าพวกนี้แหละนะครับจะมาจากหน้าพวกนี้แหละแล้วก็มาดูตรง Ancient Battlefield นะครับอันนี้คือจุดที่ผมมั่นใจว่าน่าจะได้มาจากตรงนี้เยอะที่สุดเลยนะครับก็มาดูของรางวัลกันนะครับอันนี้ดูของรอบที่แล้วนะครับโมดูลที่ได้นะครับใน Legion Battle เนี่ยนะครับอันนี้คือที่ได้ตลอดปกติเราจะแข่งกันอยู่ตรง Legion Battle เนี่ยนานนะครับผมไอตรงคอร์สแบทเทิลนี่คือแบบเป็นตอนท้ายของซีซั่นเลยนะครับผมสังเกตว่ามันจะได้นะครับ
มันจะได้ถ้าเกิดรู้สึกว่าทีมเราเนี่ยไปได้ถึงแค่โมดูลเฮกเชดอ่ะก็คือเราต้องคิดเรื่องการทำตาคอร์ดิอุสหรือเมลาเดียนะครับเราจะยังไม่ข้ามไปถึงตาเอสเรียลแต่ถ้าเกิดว่าทีมเรามั่นใจว่าเราเข้า Legion Battle 1แน่นอนนะครับคือเราก็จะสามารถที่จะข้ามมาเลือกในส่วนของพวกตาเอสเรียลได้นะครับเพราะว่าตรงนี้ก็คือเอสเรียลนะคือที่สุดแหละที่น่าจะเลือกกันนะครับผมอันนี้ก็ต้องมาดูกันเพราะงั้นผมว่าสิ่งที่เราจะได้เยอะๆเนี่ยในทุกๆอาทิตย์เลยอะนะครับไม่ใช่ทุกอาทิตย์สิมันก็ต้องรอเข้าสู่ช่วง Legion Battle นะคือเราได้โมดูลจากพวกคอร์ดิอุสกับเมลาเดียบ่อยนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราถึง Legion Battle เราก็วิเคราะห์ไปถึงตรงตาเอสเรียลได้นะครับได้เป็นถุงตามาด้วยเลยนะครับผมนะครับแล้วก็ของรางวัลสุดท้ายพวกเนี้ยนะครับมันได้มันได้ถึงนี่เลยครับมันได้ถึง Touch of Greed เลยนะครับซึ่งก็เป็นตาคาเคนอันล่าสุดเลยนะครับอันนี้คือสำหรับคนที่เข้ารอบไฟนอลแล้วก็เฉพาะคนที่เข้ารอบไฟนอลเท่านั้นด้วยนะครับอันเนี้ยแต่ละคนเนี่ยก็จะให้เห็นว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะวางแผนตาไม่เหมือนกันนะครับที่เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือเราต้องเอาตรงนี้มาวิเคราะห์ได้คิดตามกันเนาะเราก็จะพอจะรู้แล้วอันนี้ต้องคิดต่อนะว่าตรงเนี้ยเรารู้แล้วว่าศักยภาพตัวละครแล้วก็ทีมเราเนี่ยพาไปหาโมดูลนะครับหรือตราได้ถึงตรงไหนนะครับที่ได้มาฟรีๆนะครับเพราะว่าไอ้ตรงที่ไม่ฟรีเนี่ยเดี๋ยวเราใช้ทองซื้อได้นะไปตรงที่ฟรีๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาบิววิสัยก่อนอย่างนั้นนะครับทีนี้พอเรารู้แหล่งที่เราได้ตาได้โมดูลมาจากกิจกรรมแล้วคือเราเข้าใจแล้วว่าโอเคเราได้โมดูลมาจากตรงไหนบ้างนะครับเราก็ค่อยมาวิเคราะห์ใส่ตัวนะครับเช่นเวลาวิเคราะห์ให้เปิดที่หน้านี้นะครับก็คือหน้าสมุดเราก็มาที่ตัวหน้าตาตรงนี้นะครับแล้วเราก็มาเลือกตรงเกียร์พาร์ทเลยว่าเราไม่วิเคราะห์ว่าแต่ละเราแต่ละอันเราจะใส่อะไรดีเช่นอาวุธไล่ทีละอันเลยคืออาวุธเนี่ยอันนี้คือตั้งแต่เวอร์ชันแรกเลยบาเมน่ามาตรงพวกนี้เลยนะครับถึงตาวอยอะไรอย่างนี้เลยนะครับผมตาฮอกนะครับแล้วก็เดมอนฮาร์ดคือตาเดมอนฮาร์ดคาเคนเนี่ยอันนี้คือตาที่ดีที่สุดอยู่แล้วแต่ว่าราคาก็คือ 150M ถึง 200M ต่อ1ชิ้นเลยก็คือราคาสูงมากๆนะครับแต่สิ่งที่ได้เลยก็คือตีธาตุเนี่ยตรงนี้ 10% กับพิดาเมจ16รวมเป็นประมาณ26% เลยนะครับไฟนอลดาเมจว่ากันอีกทีนะแต่ให้ดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้คือแต่ว่าถามว่าสเตตัสพวกนี้เป็นสเตตัสที่เรามีเยอะนะครับเพราะงั้นเวลาเป็นคำนวณเป็นไฟนอลดาเมจเนี่ยอาจจะไม่ได้เพิ่มเยอะอะไรมากมายขนาดนั้นตามที่แบบ26%เลยหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนตาฮอกเนี่ยแต่ว่าพวกเนี้ยมันก็จะเป็นตาที่มันแบบเป็นตาท่าตาอะไรพวกนี้ที่มันแบบราคาพวกนี้เรามีเยอะอยู่แล้วแต่ก็จะมีบาบิน่าที่เป็นบวกเป็นตัวของ MATK กับ PATK เลยนะครับส่วนตัวผมอยากให้วิเคราะห์ตาอาวุธอย่างนี้ว่าคือไอ้พวกอย่างเช่นอันนี้ผมใช้บาเบน่าอยู่นะครับคือมันเพิ่ม MATK 10% ใช่ไหมครับแต่ตัวดาเมจที่ออกมาจากตัวละครเรานะครับมันไม่ได้มาจาก MATK อย่างเดียวมันมาจากตัว PDEF กับ MDEF Shade ตรงนี้ด้วยนะครับเช่นสมมุติว่าดาเมจ 100% เนี่ยผมว่าตัวผมเนี่ยดาเมจมันออกมาจาก MATK 50% กับ MDEF อีก 50% คิดไปอย่างนี้เลยก็ได้ว่ามันต้องหักเดฟอย่างนี้ครับดูดิเดฟเท่านี้เดฟตัวเราหักไปตั้ง 62% หมายความว่า MATK ที่มอนได้รับนะครับอันนี้คือ 26,000 เนี่ยคือ0ไงแต่ถ้าเกิดมอนมี MDEF อยู่ที่เท่าผมเนี่ยคือ 5,000 อย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยก็หายไปครึ่งหนึ่งแล้วผมก็เลยคิดว่างั้นลองคิดเผื่อว่ามันครึ่งไปเลย50-50อย่างเงี้ยหมายความว่านะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าตรงเนี้ยถ้าพูดจริงๆก็คือมันเพิ่มดาเมจเราประมาณเป็นไฟนอลดาเมจประมาณ 5% นะครับแต่ถ้าเกิดมาใส่ตาพวกนี้ล่ะเพิ่มธาตุไฟ18เนี่ยก็คือประมาณ 8% กว่านะครับตีเป็นไฟนอลดาเมจจริงๆอาจจะประมาณแบบ4% 5% แถวๆนี้นะครับคือตาพวกนี้มันพอๆกันนะครับผมมันพอๆกันนะครับคือเนี่ยให้วิเคราะห์แบบนี้เพราะงั้นเวลาเลือกเนี่ยตอนนี้เราใส่อะไรมาเนี่ยผมว่าเราก็ใส่ไปก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาเปลี่ยนเดมอนฮาร์ททีเดียวแบบนั้นก็ได้ครับเช่นเนี่ยแค่เลยแค่ขั้นเดียวเนี่ยก็คือได้แล้วนะ
ผมก็จะมาบอกว่าผมว่าเราจะได้เดมอนฮาร์ตตอนไหนเลยไหมครับโปรดูนะครับเราน่าจะได้แพทหน้านะครับแล้วมีกิจกรรมมาเราสามารถแลกตรงนี้ได้ไงเก็ตปะคือแพทหน้ามาเป็นดันใหม่มาแล้วก็จะสามารถมีกิจกรรมแลกโมดูลเก่าได้เหมือนกับที่ผมให้ดูเมื่อกี้ตามที่วิเคราะห์ไปนะครับมันก็จะมีโมดูลให้มาแลกนะครับหรือไม่ก็คือแพท80เลยแล้วก็ย้อนมาให้แลกแต่ผมคิดว่าคาดเดาว่าแพทหน้าเริ่มจะมีให้แลกแล้วเพราะงั้นเอาอาวุธเนี่ยผมว่านิ่งๆไว้แล้วรอแลกโมดูลอันนี้มาชิ้นหนึ่งเลยก็ได้นะครับจากกิจกรรมนะครับจากกิจกรรมนะอันนี้นะครับก็ดีขึ้นดูดีขึ้นเลยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับตาฮอกก็คือใส่ทดแทนไปก่อนได้นะผมว่าตาฮอกเนี่ยคือโอเคเลยแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับถ้ารอโมดูลตรงนี้ไม่ไหวก็ทำตาฮอกแต่ก็ให้เข้าใจว่าเราก็จะเสียไปนะครับทั้งหมด3ตานี้ก็ประมาณเกือบ 30M แล้วก็ตาที่เป็นวัตถุดิบอีก3ตานะครับก็น่าจะมา20M ก็คือ 50M สำหรับอันนี้คุ้มไหมกับการที่จ่ายอันนี้ 50M แล้วสุดท้ายเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเป็น Demon Heart เก็ตไอเดียเนาะเพราะงั้นผมว่านะรอทำอันนี้ทีเดียวเลยดีกว่าเก็บ 50M นั้นไว้ไปทำส่วนอื่นก่อนก็ได้เพราะว่าตอนนี้เราได้มีตาพวกนี้ใส่อยู่แล้วพวกนี้จริงๆใส่ที่เราแบบตามท่าที่เราจะเล่นเป็นเมนได้เลยครับแต่ส่วนตัวผมใช้ว่าเบน่านะครับผมรู้สึกว่ามันจะไปกินอาหารท่าอะไรเอาในดันนะครับเปลี่ยนท่าตามวงจรไปเรื่อยๆก็เลยใช้บาเบน่ามาตั้งแต่เกมเปิดถึงวันนี้นะครับส่วนหมวกนะครับเห็นไหมครับเราก็ต้องมาเลือกว่าใช้อันไหนดีนะครับถ้าศักยภาพในการลงสนามรบโบราณของเรานะครับโมดูลที่เราสะสมได้เยอะเพราะว่าเราจะเอามาใช้ได้จริงก็ต่อเมื่อโมดูลนั้นเราได้มาเยอะๆเป็นพิเศษนะครับแล้วเราก็ต้องการรวมให้มันครบ3อันนะครับพวกโมดูลพวกนี้เก็บง่ายนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครมานั่งแลกโมดูล2อันนี้กันหรอกนะครับผมก็จะไปเลือกเป็นตัวคอดิอุสนะครับเพราะงั้นมันมีให้เลือกระหว่างเลือกคอดิอุสกับตรงนี้นะกิมเมอร์สเกลเวนอนวิงนะครับซึ่งอันเนี้ยจะแรงจะดีกว่าแต่ถ้าให้เลือกเนี่ยพวกเนี้ยมันอยู่ในขอบเขตที่โมดูได้มาเช่นกันนะครับแต่ว่าในสนามรบโบราณไม่สามารถได้ถึงตรงนี้นะสนามรบโบราณได้ถึงแค่ตาเพกนะครับผมนะครับเพราะงั้นอันเนี้ยสุดอยู่แล้วสำหรับคนสุดก็คือเลือกอันนี้ไปได้เลยนะครับแต่ว่าจะไม่ได้จากสนามรบโบราณมาช่วยในการเลือกอันนี้เท่าไหร่นะครับผมนะครับส่วนใหญ่ก็จะได้ทำคอร์ดิอุสเนี่ยมาเยอะเลยโมดูลนะครับผมแล้วประเด็นคือมันต่างแค่ 5%สำหรับสายคุ้มสำหรับคิดดาเมจ 5% ที่เราได้เนี่ยเราไม่ได้แรงขึ้นเยอะมากนะครับเพราะว่าค่าคิดดาเมจเราเยอะมากนะครับผมมันไฟนอลดาเมจจริงๆ 5% คือแบบประมาณแบบเปอร์เซ็นต์กว่าเท่านั้นเองนะครับผมแล้วทาเพกล่ะทาเพกก็คือท่านี้ก็เราก็มีเยอะเช่นกันนะครับผม16เนี่ยน่าจะประมาณ 7% นะครับนี่หารเลย16หาร 2.2 นะครับอยู่ที่ 7.27% ครับก็คือ 7.2 ก็ได้นะครับบอสอีก4ก็รวมเป็น 11.2 นะครับ 11.2% ตรงนี้เนี่ยผมว่าสู้คีดาเมจ 20% ไม่ได้แล้วตราอันเนี้ยนะครับเราเข้าถึงมันไม่ได้ด้วยเวลาสนามรบโบราณเราถ้าไม่ได้ลงแข่งตรง Legion Battle 1ในรอบนั้นเราก็จะมาได้โมดูลถึงแค่คอร์ดิอุสเท่านั้นเองเพราะงั้นส่วนตัวผมเชียร์หมวกแล้วก็เสื้อเป็นคอร์ดิอุสนั่นเองนะครับสำหรับคนแรกโมดูลค่อยๆไอ้นี่ไปแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถเลือกได้แค่อันนึงตอนนี้เราเลือกได้แค่อันนึงอย่างเช่นตัวผมอย่างเงี้ยตัวผมตอนนี้นะไม่มีคอร์ดิอุสใส่เลยรู้ป่ะนะครับหมวกผมใส่ตัวเฮกเชสเสื้อผมไปใส่เสื้อวอยนะครับที่มันบวกเลือดนะครับอันนั้นผมเล่นสาย PVP เนาะนะครับเอาไว้แบบรับของเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมจะทำเลยก็คือผมเฮกเชสอันเนี้ยนะครับเฮกเชสอันเนี้ยถ้าโมดูลไม่พอนะผมอาจจะซื้อเฮกเชสมาทำไปก่อนนะครับเพราะว่ามันใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ถูกมากส่วนคอร์ดิอุสเนี่ยผมแลกโมดูลกรณีที่แบบหมวกเราไม่มีใช้เลยไม่มีตาใช้เลยใช้ตาชมพูอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าไอ้พวกตาตรงเนี้ยเนี่ยตาตรงเนี้ยนะครับไม่ได้ผมว่าไม่คุ้มไปทำมาแล้วแหละนะครับเพราะว่าแพทตรงนี้แล้วผมว่าเราข้ามไปใช้ตาทองก็เลยเงินทองหาง่ายแล้วอันนี้อาจจะมองข้ามพวกตาชมพูไปเลยนะครับในการวิเคราะห์นี้นะครับผมตาทองล้วนๆเลยนะครับก็
เป็นผมนะผมว่าใส่หมวกอันนี้ไปก่อนได้นะครับหมวกอันนี้ไปก่อนได้แล้วก็คอดิอุดอย่างนี้นะครับผมแต่ถ้าให้ดีก็หมวกและเสื้อใส่คอดิอุดไปเลยแล้วก็แลกโมดูลสะสมเอานะครับแต่คอดิอุดมันราคาสูงไงราคาสูงมากนะครับก็พุ่งตรงว่าเราสามารถใช้ตัวเฮกเชการ์ดทดแทนก่อนได้นะครับแต่ก็ดูว่าคลีเราเกินอะไรไหมด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่คีไม่น่าเกินหรอกนะครับคีไม่น่าเกินเนาะโอเคต่อไปเป็นเสื้อนะครับในส่วนของเสื้อนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะมีสรุปตอนท้ายด้วยนะครับว่าใช้ตาอะไรนะครับผมเสื้อเนี่ยตอนนี้ผมใช้วอลอยู่คือไม่ได้เลือดนะครับอันอื่นเนี่ยมันไม่ได้เลือดเลยเห็นไหมครับนะครับเสื้อเนี่ยคอดิอุสเลยนะครับส่วนของตัวชาเลออดอะนะครับชาร์ลอตดีนะเป็นตัวชาร์ลอตเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าอันเนี้ยนะครับกับตัวคอดิอุสอะพอกันครับพอกันครับแต่ว่าคอดิอุสเนี่ยได้เรื่องของการลงเหมืองด้วยนะครับแต่ตัวชาร์ลอตเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่าตีบอสเนี่ยคนมันไม่ใช่บอสดาเมจมันไม่ได้เพิ่มนะครับเพราะงั้นอันนี้สรุปเลยว่าเสื้อยังไงก็ตัวของคอดิอุสได้เลยนะครับไอ้พวกนี้แบบไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับคอดิอุสแน่นอนเสื้อบังคับคอดิอุสนะครับไม่ต้องคิดเยอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าพอมีงบอะไรสำหรับสาย PVP แล้วกันให้ทำ Void ไปด้วยนะครับเพราะว่า PVP เนี่ยเราเอาเลือดมาช่วยได้เยอะครับ แต่ต่อ PVP นับของนะครับคีดาเมจเนี่ยใน PVP เนี่ยนะครับ33นับของล่าบ้าระห่ำหรือศึกชิงอำนาจเนี่ยคือคีเลตเรามันน้อยครับพอคีเลตเรามันน้อยเนี่ยคีดาเมจบางทีมันไม่ค่อยออกมันคือแบบมันไม่ทำงานเลย นะครับก็เลยไม่ค่อยแนะนำครับก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมโพสนี้ผมถึงใส่วอยก่อนนะครับผมใส่วอยไปก่อนนะครับแล้วก็ทำคอร์ดิอุสอีกอันหนึ่งมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าสายผู้เล่นทั่วไปไม่ PVP มากอะไรยังไงก็ใช้คอร์ดิอุสได้ครอบคลุมกว่านั่นเองนะครับวอยเอาไว้สำหรับแบบอยากทำเพิ่มเติมแล้วกันเนาะครับถ้าเกิดแนะนำอีกอันนึงก็ถ้าเกิดชอบ PVP ก็เอาอันนี้ไปใส่นะครับเอาไปใส่แทนได้นะครับตอน PVP นะครับจะดีกว่าได้เลือดได้เดฟด้วยนะครับเผื่อถึงกับวอยนะครับผมส่วนกางเกงนะครับไปที่กางเกงมีให้เลือก2อันตอนนี้นะครับผมนะครับก็คือมีมากับตัวของตัวเบเฮมอสนะครับอันเนี้ยดาเมจรวมแล้วเนี่ย 12%แต่มาเนี่ยรวมแล้ว 15%ดีง่ายๆอย่างนี้เลยถึงแม้ว่าคีย์ดาเมจจะเป็นค่าที่เรามีเยอะแต่ว่าเราก็ได้เปอร์เซ็นต์จากมันมาเยอะผมว่า2อันนี้พอๆกันพอพูดถึงพอๆกันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอมันพอๆกันเนี่ยผมจะเชียร์มากๆเลยนะครับว่าให้ทำตัวมาเลยเพราะว่าเหมือนเดิมครับตรงนี้ดาเมจทูบอสเวลาไป PVP มันไม่ได้ช่วยเรานะครับผมเพราะงั้นไอ้ตรงเนี้ยครอบคลุมกว่าทำมาเลยนะครับทำมาเลยนะครับสำหรับตัวกางเกงนะครับรวมถึงแหวนด้วยนะครับผมไปเลยนะครับกางเกงง่ายมากนะครับแต่ทีนี้กางเกงเนี่ยอันเนี้ยมาเนี่ยเรามีโมดูลลืมบอกว่าเราโมดูลเราสามารถที่จะตัดสินใจเลือกโมดูลของมาได้นะครับถึงแม้ว่าเราได้โมดูลของดันตรงนี้มาก็ตามนะครับเลือกได้ถึงดันแบบดัสเฟเธอร์นะครับหรือว่าฮาร์ดขั้นแรกนะครับผมว่าเราสามารถที่จะมาเลือกมาได้นะครับเพราะว่ามันพอๆกันมามันมีโมดูลออกมาได้เยอะกว่านะครับผมทำง่ายกว่านั่นเองนะครับส่วนตัวผมก็เก็บโมดูลทำเอานะครับแต่ถามว่าถ้าไม่มีทองจริงเหรอถ้าไม่มีทองจริงตอนนี้ก็ต้องใส่โกลมอสแต่น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะผมหรือว่าออเดซ่านะครับก็ได้นะครับผมได้เหมือนกันนะครับผมแต่แนะนำว่าเก็บตังค์ทำมาเลยครับ ทำมานะครับโมดูลมาถมใส่มาหรือมานี่ใช้แบบยาวมากเลยครับใช้ยาวมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวผมไปต่อเลยแล้วกันเนาะสำหรับตัวถุงมือนะครับตัวถุงมือนะครับมีให้เลือกเยอะเลยนะครับถุงมือเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับมีก็ถ้าเกิดเอาถึกนะถ้าเอาถึกเนี่ยคือเมลาเดียนะครับเอาถึกด้วยได้ดาเมจด้วยนะครับแต่ถ้าเอาดาเมจล้วนเนี่ยก็คือสามารถใช้เฮกเชดการ์ดได้นะครับหรือไม่ก็นะครับคือพวกเรียวทิสโอฟิเลียอะไรพวกนี้คือโมดูลเราหาง่ายอยู่แล้วเนี่ยพวกเนี้ยแถบเนี้ยได้หมดเลยแต่ยกเว้นโปโลเนสนะครับผมไม่แนะนำครับแต่พวกนี้ได้หมดเลยแล้วแต่ว่าเราไอ้นี่ไหมเพราะว่าคูดาวเลทก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้แย่เลยแต่ส่วนตัวแล้วผมว่า
เป็นผมเลือกตัวเฮกเชสกะดีกว่าเพราะอะไรนะครับเพราะว่าไอ้สองอันนี้ดีกว่านะครับถ้าเอาสุดเนี่ยคืออันนี้เลยนะครับโบเกต้าน่าจะดีที่สุดเลยนะครับผมเนี่ยโบเกต้าดีสุดได้ไปตีคนด้วยนะครับดาเมจโบนัส 5% คีดาเมจ 10% คือเฮกเชสกะกับโบเกต้าเนี่ยนะครับคือผมบอกเลยว่าผมให้ value ของคลีเหมือนกันนะครับผมที่ระดับเดียวกับพวกดาเมจโบนัสเลยเพราะว่าคือตอนนี้เราทำคีตันไม่ได้นะครับผมบางทีเราทำคีตันไม่ได้เนาะถ้าเราไม่ใส่เมลอย่างเงี้ยนะครับเราใช้โมดูลอะไรพวกนี้ช่วยให้มันช่วยให้เราตันได้เหมือนกันเพราะงั้นก็คือพอแต่ที่มันไม่ล้นเนี่ยอันเนี้ยตาเนี้ยถูกกับโบเกต้าเยอะใช่ไหมครับแล้วก็แลกง่ายด้วยโบเกต้าเนี่ยมันไอเนี่ยครับมันโมดูลมันไม่ได้มีแจกเยอะขนาดนั้นเท่ากับตัวตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวของเฮกเชสการ์ดเนี่ยตรงเนี้ยเราสามารถยังไงรู้ไหมครับสมมุติว่าเราจะทำเครนที่ผมบอกกันไหมครับเราจะใส่คอริอุดที่หัวกับเสื้อใช่ไหมเราทำเฮกเชสการ์ดตรงเนี้ยที่หัวไปก่อนก็ได้แล้วพอเรามีคอริอุดทำได้2 อันแล้วเราย้ายจากหัวมาใส่ถุงมือได้นะครับมันก็จะเซฟนะครับถุงมือผมมีเมลาเดียอยู่เอาไว้สำหรับ PVP เนาะแต่ว่าบางทีมันสามารถใช้ตาชมพูได้นะครับอันนี้สำหรับถุงมือนะครับคือไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่นะคือสมมุติว่าดาเมจเผาตรงเนี้ยเนี่ย4%นะครับเนี่ยเทียบเท่ากับพอๆกับดาเมจโบนัสตรงนี้แหละนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบวกไฟเนี่ยบวกไฟมัน 5% นะครับผมโอเคมันสู้โบเกต้าไม่ได้หรอกนะครับผมแต่ว่ามันพอแบบถูไถไปได้นะครับมันพอถูไถไปได้นะมันไม่ได้แย่เลยนะครับแต่ก็นะครับตอนนี้ก็ตาไม่แพงนะครับตาไม่แพงก็ทำตาตัวของพวกเฮกเชสตรงนี้ไปก่อนก็ได้นะครับถ้ามีโมดูลก็เอามาทำนะครับไปได้นะครับแต่สายคุ้มเนี่ยทำอันนี้ไปเลยใช้ยาวได้นะครับมันไม่ได้ต่างกับพวกตาแบบสเกลหรือโบเกต้ามากนะครับส่วนรองเท้านะครับรองเท้าเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนนี้กิจกรรมมันแจกถึงอันนี้ใช่ไหมถ้าที่ผมเราชี้ให้ดูเมื่อกี้นะครับรองเท้าเนี่ยนะครับถ้าเชียร์ได้จากกิจกรรมเนี่ยก็ออกมาทำทัดออฟกรีนนี่แหละนะครับอันนี้คือสุดเลยใช้ยาวมากๆนะครับใช้ยาวมากๆเลยได้สกิลดาเมจกับบอสอีก 6% นะครับผมไม่ค่อยชอบดาเมจบอสนะสำหรับสาย PVP เนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็ได้เยอะจริงๆนะในมุมลงดันเนี่ยเราได้รวมๆ8 6ก็คือ 14% ตรงนี้นะครับผมแต่เมลาเดียเนี่ยได้แค่8เนาะซึ่งโอเคส่วนตัวผมใช้เมลาเดียอยู่ก็เอามาไว้ PVP นั่นแหละนะครับถ้าเรายังไม่มีตรงนี้เราทำฟาร์มีนดีไหมนะครับฟาร์มีนก็บวกประมาณ 12% นะครับซึ่งฟาร์มีนก็จะเบากว่าทัดออฟกีแต่ว่าราคาจะดีกว่าแล้วก็เก็บโมดูลได้ดีกว่าถ้าเกิดว่าจะเอาเซฟทองเนี่ยใช้ฟาร์มีนก็ไม่ได้แย่นะครับเชฟบะหมี่ก็ไม่ได้แย่เลยเอางี้ดีกว่านะครับใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้าสังเกตว่าได้จากกิจกรรมบ่อยๆเนี่ยเราเลือกเนี่ยเราพยายามเลือกมาทำรองเท้านี้เลยก็ได้เช่นกันนะครับมาอัปเกรดตรงนี้ได้เลยเช่นกันนะครับได้เหมือนกันมันเป็นการวางแผนเนาะราคาตามมันถูกตามลำดับมาแหละนะครับตัดสินใจตามโมดูลเลยนะครับแล้วก็ตัวของสร้อยนะครับสร้อยพูดถึงเดี๋ยวผมดูรองเท้าเนี่ยนะครับเหมือนกันนะครับรองเท้าเนี่ยนะครับตาชมพูไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าต้องทำท่าให้ตรงว่าตอนนี้เราแปะดีบัฟได้ไม่ยากแล้วใช่ไหมครับเนี่ยดูตาชมพูเนี่ยใส่ไปเนี่ยไม่ได้แย่เลยนะครับใส่ไปก่อนได้นะครับส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำตาพวกนี้เนี่ยถ้ารองเท้านะไปเน้นตรงธาตุไฟฟ้าหรือไม่ก็ธาตุมืดนะครับที่ถามว่าเฮ้ยเราใช้ธาตุอะไรดีเนี่ยคือมันเริ่มมาจากตาชมพูตรงนี้แหละเป็นเวอร์ชั่นเซฟงบนะครับผมนะครับรวมๆแล้วเนี่ยบวกราวๆ 10% นะครับมันก็จะอยู่ระหว่างเมลาเดียกับฟามินร้อยมันก็แรงกว่าเมลาเดียนะครับผมคือเอามาใส่แก้ขัดไปแล้วชมพูไม่ได้แย่นะครับเราก็ไปจัดตังค์ด้วยนะครับเราก็เอาเงินไปลงอะไรที่มันแบบใช้ได้รู้สึกว่าตาใช้ได้ระยะยาวว่าตาเนี่ยเป็นอะไรที่ผมสาเหตุที่ผมว่าผมไม่ค่อยมักจะเอาทองมาลงกับการซื้อตาเพราะว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวเกมมันก็แจกโมดูลมาเรื่อยๆแล้วเราก็รวมล่างไปถูกไหมครับทองเอาไปตีบวกไปทำอย่างอื่นดีกว่าเพราะว่าไอพวกตาพวกนี้เนี่ยสมมติเราอันนี้ดีสุดใช่ปะแต่ว่าตังค์ไม่ถึงครับทำเมลาเดียรอก่อนละกันแล้วก็ซื้อด้วยแบบไม่ใช้โมดูลอย่างเงี้ยมันจะกลายว่าสุดท้ายเราก็ต้องทิ้งเมลาเดียตรงเนี้ยไปทำทัดออฟกริดเข้าใจปะครับนั่นแหละอันนี้ก็เป็นไอเดียในการท
เลือกตาของผมนะว่าจะเอาตังค์มาซื้อตาดีไหมส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากจะซื้อครับส่วนใหญ่ก็ทำชมพูใส่ๆไปนะครับผมอะนะครับใส่ไปก่อนนะครับแต่บางทีเราคือชมพูมันก็ไม่ได้แย่ไงถูกว่ามันไม่ได้แบบต่างกับทองมากนะครับบางอันนะครับรอไปทำสุดทีเดียวดีกว่าว่าสุดท้ายเนี่ยอย่างเช่นทัดออฟกรีนเนี่ยกว่าจะเปลี่ยนอีกทีนึงนี่คือแพท80แบบไกลๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองตัดสินใจดูได้นะครับอันนี้แบบให้คิดต่อกันเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าตาเนี่ยเป็นเรื่องของการดูว่าทรัพยากรในตัวเรามีอะไรบ้างเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวสร้อยนะครับสร้อยนี่ไมเคิลนอนมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็โมดูลเนี่ยที่อยู่ระดับที่สามารถเลือกไมเคิลได้ขึ้นไปเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นโมดูลที่มาจากดันแลนะครับที่เราแบบได้กิจกรรมมาหรือกิจกรรมปัจจุบันเนี่ยเราไม่สนใจอันนี้เราไม่สนใจรองเท้าอันนี้ไม่สนใจนะครับเราต้องคิดละหรือเราใช้นี้ก็ได้เนี่ยแฟมีนก็ได้นะครับโมดูมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับสร้อยเราไงทีนี้เอาแล้วสร้อยเราก็ต้องเลือกแล้วว่าใช้สร้อยอะไรดีนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอาไปขึ้นเนี่ยได้ละ12%ถูกไหมเนี่ยรวมบอส แต่ว่ามีทางเลือกไงเนี่ยนะครับมีทางเลือกที่โจ๊กเกอร์เนี่ยรวมแล้ว 6% เนี่ยอันนี้ 6% บวก4เป็น10ได้นะอันนี้12%ไม่แย่นะครับอันนี้ก็12%แต่ว่าคีย์ดาเมจมันมีเยอะเพราะงั้นเวลาเป็นไฟนอลดาเมจก็อาจจะไปคำนวณอีกแบบหนึ่งเนาะเห็นไหมครับไมเคิลข้ามได้ไหมตรงนี้ส่วนตัวผมว่าเอาไปลงทัชออฟกริดอีกอะเขาจัดกิจกรรมเราแลกรองเท้าได้นะเพราะว่ารองเท้านี้มันแรงครับ14%นะคือความห่างมันพอสมควรมันห่างกับตาชมพูเยอะเอาพูดง่ายๆนะครับไอ้พวกนี้มันห่างกับตาชมพูเยอะแต่ไมเคิลเนี่ยมันตีบอสมันตีคนไม่ได้ด้วยนะครับมันก็เลยแบบแล้ว2คือมันไม่ได้ห่างกับตาชมพูมากถ้าให้เลือกเลยนะครับผมนะใส่ชมพูไปก่อนใส่ชมพูไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวด้านถัดไปก็เริ่มมีตาใส่สร้อยที่โหดกว่าไมเคิลมาด้วยครับเพราะว่าไมเคิลก็ถือว่าเป็นตาเก่านะครับเป็นตาเก่าเลยนะครับเดี๋ยวผมสปอยให้ดูเลยนะครับว่าตัวตราของแพท70เนี่ยได้ดันถัดไปเนี่ยนะครับที่เป็นสร้อยนะครับมันจะเป็นสร้อยนะถัดไปมันจะเป็นนี่ครับมันจะเป็นตาประทับเครื่องรางสร้อยแหวนเป็นส่วนของประดับหมดเลยครับปลอกแขนนะครับถ้าสร้อยเนี่ยจะเป็นดาเมจโบนัส 10% กับสกิลดาเมจ 6%ซึ่งมันชนะไมเคิลเยอะเลยครับผมและแน่นอนว่ามันไม่ใช่ดาเมจทูบอสจริงๆมันดีนะสำหรับ PVP PVE แต่ว่าการเล่นเกมของ Crystal of Atlant เนี่ยมันเพื่อความสนุกจริงมันเล่นหลายคอนเทนต์มันจะสนุกกว่าดีกว่าแค่ลงดันนะครับแค่ลงดันจะเบื่อได้นะครับเกมมันแอคชั่นนะครับตีคนได้เนี่ยคือจุดขายเขาเลยนะครับเป็นผมนะผมทำตาเนี่ยเลย ผมทำตาไอ้นี่เลยครับกอคอสนะครับส่วนปลอกแขนไมเคิลเหมือนกันเหมือนเดิมครับนะครับถ้าข้ามได้นะทำตาพวกนี้ไปก่อนเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกันมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับเนี่ยทำอันนี้ไปก่อนได้เลยตาชมพูถูกๆเลยนะครับไมเคิลบวก 12% เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะครับแต่ก็เนาะสำหรับคนมีงบก็ไมเคิลเลยครับนะครับเนี่ยดีกว่าตาทันเดอร์โบลต์อีกตาเนี่ยนะครับผมเนี่ยคือสร้อยกับปลอกแขนเนี่ยมันจะมีดีกว่านี้มาครับถ้าอดทนรอได้นะครับผมก็ไปรออันนั้นเลยดีกว่านะครับรอทำอันนั้นเลยก็ได้นะครับงบจะได้ไปลงตรงตาอื่นที่รู้สึกว่าใช้ยาวกว่านี้เช่นตามานะครับตามาเนี่ยนะครับดีมากๆเลยนะครับแน่นอนว่านี่บวก 15% คือมันดีห่างกับพวกตาพวกนี้เยอะตาชมพูพวกนี้เยอะนะครับผมเนี่ยอันนี้เองยังมาอยู่นะอันนี้ตาที่ผมรู้สึกว่ามันโอเคมากเลยนะครับสำหรับสายประหยัดนะครับใครเพิ่งมาเล่นใหม่ก็พิจารณาตานี้ได้เลยนะครับแล้วเอางบไปลงตาทองส่วนอื่นๆก่อนดีกว่านะครับผมอันเนี้ยเป็นคีย์ดาเมจ8%กับสกิลดาเมจ7เป็น15ใช่ไหมในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นดาเมจทูดีบัฟ7กับสกิลดาเมจ8%เห็นไหมครับมันไม่ได้ต่างมากนะครับแต่ว่าโมดูลให้เลือกตามมาเนี่ยมันมีให้เลือกได้นะครับแต่ตอนนี้เลยนะครับผมเพราะงั้นก็เราพิจารณาทำมาไปก่อนได้นะครับแล้วก็ไอ
คือแต่สายสุดเนี่ยคือทำสุดได้เลยรอทำสุดได้เลยนะครับผมแต่สำหรับสายประหยัดอะนะครับแล้วแน่นอนว่าเราจะไม่ไปซื้อตาเราจะเลือกซื้อตาได้แค่อันเดียวเท่านั้นถูกไหมบางทีอะถ้าเลือกแค่อันเดียวผมแนะนำว่าไปซื้ออาวุธ ถ้าอันที่สองก็ไปอันอื่นที่มันไม่ต้องเป็นอันนี้ก็ได้ครับเป็นอันอื่นที่มันเป็นในส่วนของตาไมเคิลนะครับเนี่ยนะครับอาวุธเนี่ยถ้ามีงบนะแพทหน้านะตอนนี้เลยก็คืออาวุธนะครับลองมาก็คือเนี่ยสร้อยกับปลอกแขนนะครับผมอ่ะส่วนซีลนะครับซีลเนี่ยใช้เอสเรียวเลยนะครับซีลกับเทลแมนเนี่ยใช้เอสเรียวเลยนะครับเพราะว่าอันนี้คือโมดูลที่เลือกได้เช่นเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าเอสเรียวจะจบกว่าแรงกว่านะครับสำหรับลงดันไปเลยนะครับเนาะแต่สำหรับสาย PVP ก็นะครับเป็นผมนะครับมันไม่มีอะไรเลยนะครับมันสามารถมันทำไปก่อนได้ถ้ามีโมดูลเนาะนะครับถ้าไม่มีมันให้เลือกมันไม่มีให้เลือกเยอะเนี่ยมันห่างเยอะครับมันห่างเยอะโมดูลเป็นบังคับต้องทำเลยครับมันไม่มีตาชมพูมาช่วยเห็นไหมเนี่ยสังเกตไหมดาเมจโบนัส 4% เองแต่อันนี้ได้อะไร 12%เห็นไหมครับเนี่ยไอ้แบบเนี้ยไม่น่าทำตาชมพูเราก็ต้องเอาตาทองเอางบมาลงตาทองตรงนี้อะไรที่มันพอจะตาชมพูไปได้ทำตาชมพูไปก่อนอย่างนี้ครับไอ้ทองก็ต้องทองอันไหนที่มันชมพูก็ชมพูไปก่อนนะครับเนาะบางชิ้นผมมันยังชมพูอยู่เลยไอ้ปลอกแขนนะครับเทลแมนนะครับก็เหมือนกันก็คือเอสเรียวเลยชมพูไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับก็เอสเรียวเท่านั้นเลยนะครับจบเลยนะครับแต่ผมว่าเอามีโมดูลเอสเรียวเลยมาแลกเอสเรียวใส่รัวๆไปก่อนเลยครับผมแต่มันเบากว่าเอสเรียวเยอะนะเพราะว่าไอ้อันเนี้ยธาตุเรามีเยอะนะครับผมมันก็เบากว่าประมาณนึงนะครับผมแต่ก็ไม่ได้แย่มากมันก็แล้วแต่ผมว่าแล้วแต่งบแล้วกันเนาะแฟนมีหรือเอสเรียวก็ได้แก้ไขนิดนึงนะครับแต่ถ้าเอาสูตรก็เอสเรียวไปก่อนในอนาคตเนี่ยมันจะมีตรานะครับก็คือดันถัดไปเนี่ยแหละครับผมดันถัดไปเนี่ยมาเลยครับทั้งเครื่องรางตาประทับแหวนสร้อยนะครับคือถ้าเกิดว่าเป็นตัวของเทลแมนเนี่ยนะครับมันจะได้ดาเมจบอส 10% กับคีดดาเมจอีก 10% ครับผมซึ่งมันโหดกว่าตัวอันนี้เยอะเลยนะครับแต่ด้วยความที่ใส่ได้ความที่ตอนนี้เราเอามาเล่นเลยนะครับหรือเราจะรอแล้วเซตตาชมพูพวกนี้ไปก่อนละคือณตอนนี้ถ้าเกิดว่าเล่นได้มาสักพักแล้วเนี่ยผมแลกโมดูลจนใส่เอสเรียวได้แล้วแหละนะครับหรือใส่แฟมีนไปก่อนก็ได้ถ้าไม่มีเนี่ยถ้าแฟมีนถูกๆก็ทำแฟมีนไปก่อนเลยนะครับแล้วก็แพทหน้าเนี่ยมันโหดมากนะครับแพทหน้ามันโหดมากตัวของซีลกับเทลแมนนะครับก็คือยังไงก็เปลี่ยนคนมีกับไม่มีเยอะต่างกันเยอะคือเอางี้เลยคือเทลแมนแม่งโหดมากนะครับผมแล้วก็ตัวของซิลด้วยนะครับของซิลเนี่ยก็คือเป็นบอส 10% แล้วก็นะครับธาตุอีกประมาณ 6% นะครับผมซึ่งโอเคมันดีกว่าตัวนี้อยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าตัวเทลแมนดีกว่าเยอะๆเลยนะครับผมก็พวกง่ายๆคือตาพวกนี้ใกล้โลแล้วนะครับใกล้โลแล้วแต่ว่าใช้ได้นะครับเพราะดีกว่าตาชมพูนะครับผมก็เพราะงั้นก็ต้องบริหารทรัพยากรไปเนาะนะครับก็ทั้งหมดนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับตานะครับผมสิ่งที่ผมเลือกใช้นะครับหลักๆก็ถ้าแนะนำก็ตามนี้นะครับผมไม่ได้เป็นหมวกคอร์ดิอุสเสื้อคอร์ดิอุสกางเกงมานะครับถุงมือก็เป็นเฮดเชดอันนี้คือสายประหยัดนะครับผมสายประหยัดแรงโมดูลนะครับผมหมวกเสื้อคอร์ดิอุสไปเลยกางเกงมาถุงมือเฮดเชดนะครับรองเท้าก็คือแฟมีนนะครับผมรองเท้าแฟมีนไปนะครับอันนี้คือสายประหยัดนะสายประหยัดจัดๆเลยนะครับผมไม่มีโมดูลทัดออฟกรีนให้เลือกนะแต่ถ้ามีก็คืออยากให้เอามาลงกับตัวรองเท้านะครับผมนะครับก็คือโอเคเพราะว่าใช้ยาวมากๆนะครับรองเท้าเนี่ยก็ถ้าพอไปไหวก็ไปตรงนั้นถ้าไม่ไหวนี้ก็รองเท้าแฟมีนไปก่อนหรือไม่ครับหรือไม่ก็ชมพูไปก่อนก็ได้นะครับพวกนี้นะครับตาชมพูไม่ได้แย่นะครับส่วนสร้อยก็เป็นสร้อยไมเคิลบอกแขนไมเคิลนะครับอันนี้คือกรณีที่เราสามารถมีโมดูลแรกได้ถ้าไม่มีก็คือใช้ตาชมพูนะครับใช้ตาชมพูของตัวกอคอสไปก่อนนะครับไม่แย่เลยนะครับถ้าแนะนำจากใจจริงๆก็คือถ้าทนใช้ตาชมพูได้ใช้ตาชมพูไปเลยสร้อยปลอกแขนคือข้ามไปได้เลยนะครับไปลงตรงอื่นก่อนแต่ว่าก็คือบางทีเราอย่างผมเนี่ยผมมีโมดูลพอที่จะทำทองหมดเลยก็คือข้ามผ่าชมพูไปแล้วนะเพราะคลิปนี้คือแนะนำทองนะครับผมแต่ถ้าชมพูคือได้เลยนะครับอะไรที่มันเปอร์เซ็นต์พอทดแทนได้ใส่ไปก่อนนะครับผมเราต้องบริหารทรัพยากรนะครับ
เราไปลงกันที่มันได้อย่างเช่นเอาแหวนเนี่ยแหวนมานะครับเราก็ซีลกับเทลแมนก็เป็น S เรียวใส่ไปก่อนเลยไม่ไหวก็ทำตัวของเฟมีได้ทั้ง2อันอาวุธก็เป็นฮอกไปก่อนประมาณนี้ส่วนสายสุดก็คือนะครับก็ทำสุดตามไปได้เลยครับตามแต่ละแพทนะครับไม่ต้องเข้าใจยากเลย นะครับเต็มเหนียวได้เลยนะครับอันนี้ก็เน้นไปที่ตัวของสายคุ้มค่าก่อนละกันเนาะนะครับหลักๆจุดประสงค์นี้ก็มาวิเคราะห์แล้วก็เป็นไอเดียให้บริหารทรัพยากรนะครับสรุปสั้นๆเลยนะครับสรุปสั้นๆเลยอีกทีหนึ่งก็คือเกมนี้มีสิ่งที่เรียกว่าโมดูลและตามีอันใหม่มาดีกว่าอันเก่าก็จะถูกเปลี่ยนออกไปและอันเก่าถูกเปลี่ยนออกไปหมายความว่าเงินตรงนั้นคือเราไปทิ้งนะครับผมเพราะงั้นเวลาเลือกทำตาอะไรเนี่ยนะครับก็บริหารดีๆว่าเราทองตรงนั้นอ่ะมันจะหายไปเราอาจจะเอาทองเนี่ยไปตีบวกก็ได้นะครับหรือไปสุ่มจารึกก็ได้นะครับซึ่งทุกวันนี้สุ่มจารึกอยู่จะรู้ว่าทองมันจะแทบจะไม่พอเลยนะครับผมเพราะงั้นก็ตาเนี่ยเป็นจุดที่ส่วนใหญ่จะแนะนำให้รอโมดูลเลยนะครับสำหรับสายผมรอโมดูลแล้วก็แรกๆไปนะครับใช้ตามที่โมดูลเรามีเลยนะครับโดยที่เน้นแรกตามที่ผมลิสต์ตามนี้นะครับจะช่วยประหยัดได้มากๆเลยเพราะว่าพอเลือกโมดูลปุ๊บเราก็ไม่ต้องมาเลือกแล้วไงว่าซิลจะเอาฟามีดีไหมไม่ต้องคิดว่าเราไม่ได้ซื้ออยู่แล้วเราแลกโมดูลใส่เอาบางอันเราอันอื่นแบบสร้อยปลอกแขนเนี่ยคือท้ายสุดได้เลยนะครับไปแบบจอชมพูไปเลยอะนะครับแล้วก็เอาโมดูลไปเน้นตรงส่วนอื่นๆก่อนได้นะครับก็คลิปนี้แนะนำแบบละเอียดเลยนะครับสำหรับตานะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมแล้วก็นะครับเล่นเกมกันให้สนุกนะครับเหมือนเดิมนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกวันครับบ๊ายบายครับ